สวัสดีครับไทยครับฟาร์มจำหน่ายปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นในช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมามีงานประกวดปลาคาร์ฟขนาดใหญ่ที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งงานนี้เป็นการจัดงานครั้งที่11แล้วนะครับและในหลายปีที่ผ่านมาไทยครับนั้นก็ได้มีโอกาสร่วมงานในครั้งนี้ครับและในปีนี้เช่นเคยไทยครับส่งปลาเข้าประกวดร่วมงานในครั้งนี้เป็นจำนวนทั้งหมด3ตัวในส่วนของปลาที่ส่งเข้าร่วมงานประกวดในครั้งนี้นะครับมีปลาที่ผมนั้นเพิ่งจะนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นในการไปล่าทิพย์นิสัยที่ผ่านมาครับเป็นตัวโอก้อนของกิกาวะค่อยฟาร์มตัวโชวะของมารุจูค่อยฟาร์มซึ่งก็เป็นปลาที่มีความหมายมั่นตั้งใจนะครับที่อาจจะไปเฟ้นหาปลาเพื่อใช้สำหรับงานประกวดในบ้านเรานะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นโชวะของอีซ่านะครับซึ่งเป็นปลาที่ผมนำเข้ามาแบบโทไซตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับอย่างที่แจ้งขั้นต้นครับสำหรับปลาเซตนี้นะครับที่ส่งเข้าประกวดนั้นเป็นปลาที่ผมนั้นเพ่งเล็งแล้วก็เฟ้นหาตั้งแต่ตอนที่ไปที่ญี่ปุ่นนะครับตัวโอก้อนตัวนี้นะครับก็เป็นปลาที่ได้มาจากกิกาวะค่อยฟาร์มเจ้าของฟาร์มซึ่งก็เลยมีการตกลงราคากันและผมก็ตั้งใจไว้ว่าจะนำปลาตัวนี้นั้นเข้าร่วมงานประกวดที่ประเทศไทยครับรวมไปถึงโชว่าตัวนี้ครับเป็นแพนโดราโชว่าเจน 1นะครับจากมารุจูค่อยฟาร์มซึ่งเป็นปลาที่ผมนั้นก็ตั้งใจตั้งแต่แรกเลยครับที่จะนำเขาเข้ามาใช้สำหรับงานประกวดภายในบ้านเราครับซึ่งเห็นว่าปลานั้นยังมีความไม่เรียบร้อยช่วงท้ายนะครับถ้าใครได้ดูคลิปนี้ตั้งแต่ตอนแรกพอหลังจากที่ปลาตัวนี้นำเข้ามาที่เมืองไทยครับเราก็ได้ทำการเก็บรายละเอียดตรงช่วงท้ายนั้นออกไปแล้วก็พร้อมที่จะส่งปลาตัวนี้เข้าร่วมงานประกวดในบ้านเราครับซึ่งหลังจากที่ปลานั้นถูกชิปนะครับนำข้ามจากประเทศญี่ปุ่นเข้ามาที่เมืองไทยปลาทั้งหมดนะครับก็ถูกเลี้ยงอยู่ที่ฟาร์มเลยครับโดยที่เลี้ยงอยู่ในบ่อโชว์หน้าฟาร์มนะครับก็คือบ่อกลางแจ้งที่เป็นบ่อสะพานแดงที่ฟาร์มเลยครับโดยที่ทุกตัวนั้นทานอาหารจากอัลความาสเตอร์สูตรเร่งตัวพิเศษหรือว่าที่เป็นซองสีม่วงนั่นเองครับเรามาดูปลาตัวโอก้อนนะครับของทากิกาวะนะครับในคลิปนะครับคือเป็นสภาพก่อนที่จะทำการจะส่งเข้าร่วมงานประกวดครับก็จะเห็นว่ามีบอดี้สวยงามครับสีสันสวยงามแล้วก็ผมลองทำคลิปเปรียบเทียบครับตอนที่ปลาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับทางซ้ายมือเปรียบเทียบกับตอนที่อยู่ที่ไทยครับทางขวามือครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับที่จะชัดแน่ๆเลยก็คือเรื่องของเฉดสีครับที่มีความเข้มขึ้นตัวนี้ก็เป็นตัวโชวะนะครับที่ถ่ายคลิปวัดไซส์นะครับก่อนที่จะทำการส่งเข้าร่วมงานประกวดก็จะเห็นว่าปลานั้นก็มีรูปร่างบอดี้ที่สวยงามครับรวมไปถึงแพทเทิร์นสีสันที่สวยงามก็จะมีตรงแดงเหมือนจะเป็นถลอกนิดนึงอะไรตรงแดงทางด้านขวามือนะครับตรงเม็ดตรงแผ่นสีขาวนั้นไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคิดว่าพอหลังจากที่นำปลาขึ้นบ่ออดอาหารนั้นเดี๋ยวก็จะมีการเช็คเกลือก็คงจะหายนะครับแล้วเรามาดูคลิปเปรียบเทียบครับระหว่างตอนที่ปลานั้นอยู่ที่ญี่ปุ่นกับตอนที่มาอยู่ที่ไทยครับมีความแตกต่างกันไหมครับจะมีแดงช่วงท้ายครับที่มีการเก็บรายละเอียดซึ่งตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนั้นจะเป็นแดงที่มีการเลอะเทอะขึ้นมานิดนึงนะครับตรงช่วงดอกท้ายๆครับก็มีการเก็บตรงนั้นออกไปแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าปลาตัวนี้หลังจากส่งเข้าร่วมงานประกวดนั้นจะสามารถคว้ารางวัลกลับมาได้หรือไม่ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เชียงใหม่ครับมาร่วมงานกิจกรรมเชียงใหม่โค้ยโชว์เป็นการเดินทางมาร่วมงานอีกครั้งนึงครับซึ่งคราวนี้ไทยครับนะครับส่งปลาเข้าร่วมงานประกวด3ตัวนะครับเป็นปลาไซส์60บุกับ65บุก็ปลามาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานครับตอนวันนี้คืนนี้เป็นวันคือลงปลานะในส่วนของการประกวดนั้นจะเริ่มต้นพรุ่งนี้ครับเหมือนเดิมเหล่าดีลเลอร์ต่างๆเรานักประกวดปลาต่างๆก็กำลังทำการเช็คบ่อเช็คปลานะครับเริ่มมาลงกันแล้ว
ลาตัวแรกที่เจอคุจกุเดินดูบรรยากาศเรื่อยๆครับบ่อเราบ่อที่16บ่อที่16บ่อนี้100 กว่าเราไปดูปลาเราก่อนดีกว่าไปหาปลาเราดีกว่าบ่อที่16ปลาบินมาช่วงเที่ยงผมมาถึงตอนนี้3 ทุ่มครับนี่ไงเจอละบ่อที่16ดูดิครับยังอยู่ดีมีสุขไหมเด็กๆก็ส่งเป็นโชวะนะครับโชวะ60 บุ1 ตัวแล้วก็โชวะ65 บุ1 ตัวเราไปถึงส่งโอก้อนมาอีก1 ตัวนะครับโอก้อนของทากิกาวะที่ไปที่รับญี่ปุ่นมาล่าสุดนี้นะครับโอก้อนตัวนี้ตอนนี้ก็มีเจ้าของมาแล้วนะโอก้อนตัวนี้มีเจ้าของมาแล้วแต่ขออนุญาตยืมเจ้าของเข้ามาประกวดก่อนที่จะจัดส่งครับเดี๋ยวประกวดเสร็จก็จะส่งให้ท่านเจ้าของรวมไปถึงโชวะตัวนี้คือเพนโดรานะครับเพนโดราโชวะของมารุจูค่อยฟาร์มก็ทั้ง2ตัวนี้มีเจ้าของแล้วเหลือเพียงเจ้าโชวะตัวนี้ครับโชวะอิซ่าไซส์65 บุตัวนี้ยังว่างอยู่นะครับโอ้ยปลาเราเก็บถลอกเก็บไม่เป็นไรเราตามหน้างานครับก็เด็กๆก็สุขภาพแข็งแรงดีพรุ่งนี้จะมีรางวัลหรือไม่ก็คงติดตามดูพรุ่งนี้ครับกรรมการนี่บอกดีแล้วเก่งจังถ้างานนี้ขาดฟ้าทำไม่ได้เลยแค่ดิบปลาเราที่กลายเป็นตัวคุณเนี่ยปลาตัวนี้สวัสดีครับเช้าอีกวันครับที่เชียงใหม่ครับ
งานประกวดปลาคาร์ฟมาเริ่มกันที่บูธอาหารอความาสเตอร์นะครับผู้ที่สนับสนุนไทยคาร์ฟมาโดยตลอดครับก็เป็นอาหารที่ทางไทยคาร์ฟนะครับใช้จริงแล้วก็ให้ปลาที่ฟาร์มนั้นกินทุกตัวนะครับซึ่งในวันนี้ก็มีปลาที่ส่งเข้าร่วมประกวดทั้งหมด3ตัวนะครับก็เป็นปลาที่ทานอาหารของอความาสเตอร์ทั้งหมดซึ่งปลาที่ผมส่งเข้าประกวดวันนี้นะครับผมให้กินอาหารสูตรตัวนี้ครับเป็นตัวไฮโกลตัวนี้นะแต่ถ้าแบบแนะนำนะใครอยากแบบให้ปลาแบบอ้วนๆล่ำๆแนะนำให้เป็นตัวนี้ครับตัวเป็นอาหารสูตรใหม่ล่าสุดของเขาซึ่งกินแล้วปลาแบบล่ำดีมากถามว่าทำไมผมถึงไม่ให้กินเพราะว่าตอนที่ก่อนจะส่งประกวดนั้นปลาอ้วนเกินไปครับเลยอยากจะทำให้ปลานั้นลีนลงมาหน่อยก็เลยเปลี่ยนเป็นสูตรตัวสีม่วงนะครับซึ่งโดยปกติที่ฟาร์มนั้นทุกตัวจะให้ทานสีนี้ครับสีม่วงนะครับในส่วนของสีแดงนั่นจะเป็นส่วนของการเร่งสีเขามีอาหารที่เป็นแบบนี้ด้วยนะ20 โลถุงใหญ่ๆแล้วก็เป็นแบบถุงเล็กๆอย่างนั้น10 โลก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถลองทดลองนำไปใช้ดูได้นะครับอาหารปลาความาสเตอร์นะครับอาหารนำเข้าจากประเทศไต้หวันแล้วก็เดี๋ยวในวันนี้เป็นที่น่าเสียดายนิดนึงครับทางคณะกรรมการได้ตัดสินปลาบ่อเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่เปิดฝาบ่อผมก็เลยไม่รู้ว่าจะถ่ายปลายังไงจะเสียงดังนิดนึงนะครับพอดีเขามีกิจกรรมตรงนู้นแล้วก็มีงานตัดสินปลาถุงซึ่งตอนนี้เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยไม่รู้จะถ่ายยังไงเพราะฉะนั้นไปดูปลาเราดีกว่าหลังจากที่ทานอาหารอความาสเตอร์นะครับมาดูซิว่าปลาเราที่ส่งเข้าประกวดนั้นจะติดรางวัลหรือไม่มาดูที่ยังสุขภาพดีอยู่ไหมครับเด็กๆผมส่งเป็นโอก้อน1ตัวนะครับชัว60 บู1ตัวแล้วก็ชัว65 บู1ตัวปรากฏว่าไอตัวชัว65เนี่ยผมได้มีการเก็บรายละเอียดปลาไปนิดนึงนะครับ2 จุดแล้วมันเก็บในระยะเวลาที่ใกล้กันไปทำให้แบบแผลหายไม่ทันนะครับนี่ครับก็จะมีตรงนี้1 จุดแล้วก็ตรงนี้1 จุดนะครับทำให้ปลาตัวนี้ไม่ได้รางวัลก็จะได้รางวัลแต่ว่าเป็นรางวัลเล็กนะครับแต่ว่าที่เป็นรางวัลใหญ่ของเรานั้นเป็นตัวชัวตัวนี้ครับเป็นเพนโดระชัวนะครับเจน1นะครับจากของชิเกะนะครับซึ่งได้รางวัลใหญ่นะครับเป็นรางวัลเบสอินไซด์นะครับเบสอินไซด์ดอนเกสเก้นะครับ60 บูแล้วก็ส่วนตัวโอก้อนนะครับของคากิกาวะได้รางวัลแบบใหญ่กว่าเขาเลยครับนอนโกสเก้บีก็เป็นรางวัลใหญ่กับบ้านทั้ง2 ตัวแล้วครับนี่ขนาดว่าให้ลดหุ่นลงแล้วนะก็ยังดูอ้วนอยู่เลยปลานี่ครับปลาที่กินอาหารอความาสเตอร์ก็เดี๋ยวรอเขาทำการย้ายปลาที่ได้รางวัลใหญ่ไปในบ่อใหญ่นะครับเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศตัวปลาที่ได้รางวัลใหญ่ด้วยกันเพราะว่าในการที่จะถ่ายปลาที่อยู่ในบ่อที่มันผ่านตาข่ายมองไม่เห็นเป็นที่น่าเสียดายครับแต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปถ่ายปลาที่ได้รางวัลใหญ่ให้ดูอีกทีนึงครับตาโจโงชิกิครับจากมารุจูชิเกะชิเกะมารุจูชิเกะยามาจูนะครับคนละชิเกะนะเขาชื่อชิเกะเหมือนกันจริงๆใช่ไหมชื่อชิเกะเหมือนกันซึ่งผมเอามา2 ตัวของน้องก้าวมา1 ตัวนะครับตอนนั้นซื้อมากันมา3 ตัวที่แบมถ่ายรูปคู่ตอนนี้เขามาประกวดได้รางวัลนะครับได้ยังนะครับได้ยังแชมเปี้ยนนะสุโขยนะนี่ของแท้ครับกลับมาพักที่โรงแรมเดิมนะครับวัวลายสบายดีอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลแอร์พอร์ตที่เจ้าปลาคาร์ฟนี่ยังอยู่นะตัวโคกูยังอยู่แต่ไม่รู้ว่าไอซันเก้ตัวเล็กนี่ใช่ตัวเดิมหรือเปล่าจำไม่ได้แต่จำได้ตัวโคกูตัวนี้สีแป๊ดเลยนะเช้าอีกวันครับในงานประกวดปลาคาร์ฟนะครับที่เชียงใหม่วันนี้เป็นวันจะในการรับรางวัลนะครับก็ปลาเรานั้นนอกจากว่าน้ำขุ่นนะครับผมก็เลยทำการให้สตาฟครับเขาทำการแพ็คปลากลับไปที่ไทยคาร์ฟก่อนเพราะว่ากลัวเดี๋ยวเด็กๆจะไม่สบายนะครับเนื่องจากว่าบ่อปลาเราไซส์ใหญ่เนาะเราอยู่3 ตัวก็ทำการแพ็คปลากลับมาละ
ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะขึ้นไปรับรางวัลได้รางวัล2 ถ้วยครับติดไม้ติดมือกับไปที่ไทยครับก็เป็นอีกหนึ่งครับเป็นในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับในการดูปลาคาร์ฟแล้วรวมไปถึงในการร่วมประกวดปลาคาร์ฟนะครับเพื่อที่จะฝึกฝนนะครับสายตาแล้วก็ทักษะในการดูปลาคาร์ฟนะครับอย่างที่เคยพูดในหลายๆคลิปครับปลาคาร์ฟเป็นศิลปะที่มีชีวิตนะครับแต่ว่าเป็นศิลปะที่มีมาตรฐานความสวยงามแบบที่มีเกณฑ์มีมาตรฐานนะครับแบบมาตรฐานสากลนะแล้วก็ถ้าเราชอบปลาแบบไหนเราก็เลือกเลี้ยงแบบนั้นครับเลือกเล่นสวยงามเลือกเก็บประกวดในการเลือกปลาก็จะมีความแตกต่างกันก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง YouTube นะครับตลอดมาเดี๋ยวใน EP ต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับของปลาครับติดตามชมใน EP ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับงานประกวดปลาคาร์ฟที่เชียงใหม่ครับแล้วก็แข่งขันในรุ่นของปลาเข้าประกวดเราได้รางวัลครับได้รางวัล2 รางวัลคือเบสอินไซต์โคสเก้นะครับของซิบูแล้วก็ได้รางวัลตัวนึงเป็นมาชิโอแชมเปี้ยนของซิเกบีครับก็เป็นผลนะครับมาจากการใช้อาหารอัลฟามาสเตอร์ซึ่งอัลฟามาสเตอร์นั้นเป็นอาหารที่ไทยครับใช้อยู่เป็นประจำแล้วก็เป็นเครื่องพิสูจน์ครับว่าปลาที่กินอาหารจากอัลฟามาสเตอร์นั้นสามารถคว้ารางวัลได้ครับ